ขนมบูหลันด้านเมฆเนื้อขนมจะใสสีน้ำเงินอ่อนๆเหมือนสีของท้องฟ้าและตรงกลางก็จะมีไส้สีเหลืองๆกลมๆหยอดอยู่เปรียบเสมือนบูหลันหรือดวงจันทร์ที่กำลังลอยทะลุเมฆเป็นขนมที่ชาววังคิดประดิษฐ์ขึ้นโดยให้มีสีสันอุปมาอุปไมยเลียนแบบเพลงไทยที่ชื่อว่าเพลงบูหลันลอยเลื่อนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2ตามประวัติเล่าว่าในคืนหนึ่งทรงพระสุบินว่าได้เสด็จไปดินแดนสวยงามดุจสวรรค์มีพระจันทร์กระจ่างฟ้าค่อยๆลอยเลื่อนเข้ามาใกล้พระองค์พร้อมกับมีเสียงทิพยดุริยางค์กังวานเมื่อทรงตื่นพระบรรทมก็ยังคงจำได้จึงใช้ซอสามสายคู่พระทัยที่ชื่อซอสายฟ้าฟาดบรรเลงทำนองต่อเพลงไพเราะจับใจเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงและเป็นเพลงประจำชาติไทยในสมัยก่อนของเราด้วยนะครับ